สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่10พฤศจิกายน2565มีรายงานข่าวนะครับว่าเอสมาเอลคาทิฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข่าวกรองของอิหร่านได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลอิหร่านนั้นดำเนินนโยบายความอดทนเชิงยุทธศาสตร์อย่างสมเหตุสมผลกับทางด้านซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ตามหากความตึงเครียดและความรุนแรงยังคงเกิดขึ้นต่อไปอิหร่านไม่สามารถรับประกันได้เช่นกันว่าความอดทนทางยุทธศาสตร์จะหมดลงเมื่อใดด้านกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียยังไม่มีความคิดเห็นอย่างเป็นทางการต่อประเด็นดังกล่าวถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยครับ The Wall Street Journal หนึ่งในสื่อใหญ่ของสหรัฐรายงานว่ารัฐบาลซาอุดิอาระเบียแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองกับรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับภัยคุกคามจากอิหร่านว่ากำลังเตรียมการโจมตีซาอุดิอาระเบียภายในอนาคตอันใกล้นี้เป็นข้อกล่าวหาที่ไร้สาระและปราศจากหลักฐานอย่างสิ้นเชิงทางด้าน The Wall Street Journal รายงานโดยอ้างคำกล่าวของทางด้านพลตรีฮอสเซนสลามีผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC ที่พูดเอาไว้เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ว่ารัฐบาลซาอุดิอาระเบียไม่ควรพึ่งพิงอิสราเอลมากจนเกินไปและเรียกราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียว่าเป็นตำหนักแก้วอิหร่านและซาอุดิอาระเบียนั้นยุติความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันเมื่อปี 2559 จากกรณีรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียประหารชีวิตชีคนิมอันนิมนักการศาสนาชาวชีอะห์แล้วก็เกิดการประท้วงในอิหร่านบานปลายเป็นเหตุบุกเผาทำลายสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำกรุงเตหะรานกระนั้นนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ที่ผ่านมาทั้งสองประเทศนั้นก็หันหน้าเจรจากันอย่างไม่เป็นทางการมาแล้วถึง 4 ครั้งด้วยกันโดยมีอิรักนั้นเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนกลางแล้วก็ที่ผ่านมานั้นนะครับอิหร่านนั้นก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดสำนักงานผู้แทนเนี่ยครับที่ซาอุดิอาระเบียแม้ว่ายังไม่ได้ส่งทางด้านเอกอัครราชทูตไปประจำการก็ตามแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นเริ่มจะดีขึ้นจนกระทั่งนี่แหละครับล่าสุดนั้นที่บอกว่าในส่วนฝากฝั่งของทางด้านสื่อของสหรัฐอเมริกานั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าอิหร่านนั้นเตรียมที่จะโจมตีซาอุดิอาระเบียก็อิหร่านเคยออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับว่าการนำเสนอข่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่มีข้อมูลหลักฐานอื่นใดเนี่ยมาประกอบหรือว่ามาสนับสนุนว่าอิหร่านนั้นจะทำแบบนั้นในขณะที่อิหร่านนั้นก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาในครั้งนี้นะครับว่าหากความรุนแรงนั้นยังคงเกิดขึ้นต่อไปก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าความอดทนเชิงยุทธศาสตร์นั้นจะยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจกับการที่อิหร่านนั้นออกมาส่งสัญญาณไปถึงซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับว่าความอดทนทางยุทธศาสตร์นั้นมีขีดจำกัดคุณผู้ชมถ้าชอบเรื่องราวข่าวสารลักษณะข่าวความขัดแย้งข่าวต่างประเทศหรือว่าข่าวระหว่างประเทศแบบนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเทอร์เน็ตไว้ด้วยครับ